สวัสดีครับผมนะครับผมอยู่เกมเมอร์ชาแนลวันนี้อยู่ในแคปเตอร์สไลด์ตอนครึ่งหลังตอนที่5แล้วฮะซึ่งจากพาร์ทที่แล้วเนี่ยเจอไอ้ทอรัสนะทอรัสพูดที่เนี่ยขอกินชานสแน็คก่อนไม่ได้ใช่แล้วกรอบอร่อยอร่อยผมจะพยายามกินไปแล้วไม่พูดนะเดี๋ยวอัพไลน์ใช้นกโป่งอะไรอย่างเงี้ยออริจินอลเฮฟวี่เลดกระจอกเนี่ยอยู่เฉยๆยังได้เลยเอ้ยผมไม่ได้พวกเราคนจ่าทำให้เบื่อเนี่ยบอกไปแท้ทำไมเพราะว่าเน้นชอบต่อสู้อยู่ถ้ามันนี่ได้รับรางวัลภารกิจในก็เดี๋ยวดีทางงานจะหมดแล้วได้ยินเสียงรบกวนขอแบบเปิดพัดลมอยู่กับเปิดทีวีไม่ถูกแล้วใครชอบกินป๊อปคอร์นรสเค็มเหมือนผมบ้างนะไม่รู้สึกคนอื่นเขาชอบหวานชอบเค็มเล่นไม่ได้ดูเลยเนี่ยดูบ้างไม่ดูบ้างถ้าอยู่แค่อย่างมั่วนั่นแหละแปลว่าผมเล่นบ้างโอเคกินหวานกินเค็มมากไปก็ไม่ดีนะหวานให้เป็นเบาหวานเค็มให้เป็นโรคไตถือว่าอันนี้มีสาระอยู่ผมไม่ชอบตอนเรียนสุขะป .5 ทำไมไม่รู้นะได้เห็นน่ะเอาเวลาในร่างกายผมแทบจะเป็นลมนี่แหละจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งคืออะไรไม่ใช่เลยใครที่ชอบเรียนวิชาพละถ้าวิ่งบอลเชื่อผม
คุณต้องฝึกวิ่งไว้ได้วิ่งเร็วๆคุณจะให้พี่เหนื่อยตอนวิ่งง่ายเพราะคุณจะชินกับการวิ่งเร็วไกลๆพยายามวิ่งพยายามฝึกวิ่งออกกำลังกายทุกวันนะทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายเดี๋ยวไว้ว่าคุณจะป่วยอยู่แล้วว่าคุณไม่ยอมออกคุณเลยป่วยเป็น5 เท่าก็เดี๋ยวเฮกชื่อผมก็นอนจะเกิดได้ไปร้านเกมแต่ไม่ขึ้นมาเนี่ย9 โมงแล้วเนี่ยทีฟักยูไม่รู้ผมจะรีบไปเล่นไม้ครับผมกดสต็อปเคยเห็นโอเวอร์วอชมันอยากเล่นแต่ว่าถ้าซื้อเกมราคาพันกว่าจีตอนที่แจกโค้ดเบต้าผมก็ไปเล่นเนาะตอนผมถามอาจารย์ผมว่าคุณครูที่เขาเคยที่เขาเคยเป็นตากล้องให้ผมอะในช่องเราตะกูลดวงนั่นแหละเขาเป็นตอนนั้นที่ผมจะไม่ได้เขาบอกว่าตอนนั้นผมถามว่าพี่บูมได้เกมอะไรบอกผมก็จะไม่ค่อยได้นั่นแหละโอเวอร์วอทเฮ้ยแล้วผมก็ชอบตอนนั้นคุณดีตอน16ก็โอ้ยรถกากดูสิโลแฮกเก็ตโอ้ยจีจะมาไว้ฟาร์มคะแนนเสียบไว้ชาร์จกับรูเสียบเอาไว้เสียบหูฟังเสียบไอ้นั้นอะเสียบมันมี2 รูผมเห็นรูเล็กผมว่าผมเสียบไม่ได้แน่นอนรูใหญ่ก็มีรูหนึ่งรูเล็กไม่รู้เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ระบายความร้อนมั้งรีบเลยเจอบอสเนี่ยให้อัพเกิน15 นาทีนะจี
นะขอตัดคลิปก่อนนะ